เช้าวันหนึ่งที่สดใสผมได้ตื่นตอนตี 4แล้วไปที่ห้องน้ำเพื่อแปรงฟันหลังจากทำธุระเสร็จผมก็เดินทางไปโรงเรียนตอน6 โมงเช้าและผมก็ถึงโรงเรียนตอน9 โมงหลังจากนั้นผมได้ไปที่อาคารเรียนของผมแล้วขึ้นบันไดก่อนที่ผมจะไปถึงห้องเรียนแล้วผมก็ตระหนักได้ว่าผมนั้นมาสายแล้วผมคิดว่ากำลังจะโดนหมายหัวจากครูทั้งหลายผมจึงรีบวิ่งไปที่ทางเชื่อมระหว่างอาคารเรียนผมเพื่อรอให้พวกเขาเรียนคาบแรกเสร็จก่อนแล้วจึงค่อยแอบเข้าไปเพื่อเรียนคาบที่ 2ระหว่างนั้นที่ผมกำลังอยู่ที่ทางเชื่อมกับอาคารเรียนของผมได้สังเกตเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่ดูแล้วว่าน่าจะไม่ใช่คนในโรงเรียนแต่สภาพดูเหมือนโจรโดยที่เขาสวมหมวกกันน็อกแล้วใส่ชุดเกราะและยุทธภัณฑ์ต่างๆกำลังเข้าไประเบิดโรงเรียนผมจึงแอบถ่ายคลิปเขาแล้วเขาก็เจอผมจนได้หลังจากนั้นเขาก็พยายามจะปิดปากผมโดยการฆ่าทิ้งอย่างไร้ปราณีหลังจากนั้นภาพก็ดับไปแล้วก็รู้สึกตัวว่ามาโผล่อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นไม่นานร่างกายผมก็สบายตัวขึ้นหลังจากผ่านไปไม่นานผมก็เห็นทุกคนแต่ทุกคนไม่มองผมแล้วมองบางอย่างแล้วผมก็สงสัยจึงหันตามดวงตาของคนส่วนใหญ่ที่มองแล้วผมก็เห็นร่างของผมนอนอยู่บนเตียงผมตกใจมากและร้องดังลั่นแต่ไม่มีใครตอบสนองต่อเสียงของผมเลยแต่ผมได้ยินเสียงของผมแต่ด้วยความที่ผมยังไม่หายโกรธชายใส่หมวกกันน็อกคนนั้นที่สังหารผมจึงนึกสถานที่ผมอยากจะไปแล้วย้ายมวลสารไปที่สถานที่นั้นแล้วผมก็เจอชายแปลกหน้าที่ใส่หมวกกันน็อกรูปร่างหน้าตาเหมือนกับคนที่ฆ่าผมจึงแน่ใจแล้วว่าเขานั่นแหละเป็นคนฆ่าแล้วผมก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุโดยการสังเกตสภาพแวดล้อมรอบตัวที่มีความเป็นไปได้จะนำมาใช้เป็นอาวุธแล้วโดนระบายจิตของคนแถวนั้นให้ไปจับแผ่นเหล็กที่อยู่ตรงระเบียงชั้น 2ของอาคารเรียนแล้วหลังจากนั้นผมก็ทำให้ชายคนนั้นล้มลงแล้วแผ่นเหล็กก็ถูกชายคนนั้นปล่อยแล้วตกลงไปปาดคอชายหมวกกันน็อกจนเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานนักเรียนในโรงเรียนที่เรียนคาบ 2เสร็จแล้วก็ได้พักเบรกแล้วไปซื้ออะไรมากินแล้วก็เจอสิ่งที่น่าสยดสยองคือภาพของชายใส่หมวกกันน็อกตายหลังจากนั้นไม่นานก็มีชายแปลกหน้าเดินเข้ามาหาแล้วกล่าวกับผมว่าเจ้านั้นหมดลมหายใจแล้วถึงแม้ร่างกายของเจ้าที่ถูกใช้เป็นยานพาหนะได้พังลงแต่เวลาของเจ้ายังไม่หมดแต่ผมนั้นทำความชั่วผสมกับความยึดติดและอาฆาตชายแปลกหน้าก็หายตัวไปแล้วทิ้งความสงสัยไว้ให้กับผมแล้วหลังจากนั้นผมก็พยายามจะออกจากพื้นที่โรงเรียนตรงนั้นแต่ก็ทำไม่ได้แล้วเวลาก็ผ่านไป10 ปีผมก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่แต่ไม่ได้ไปไหนแล้วจู่ๆก็มียมทูตสีดำถืออาวุธที่มีลักษณะเหมือนไม้แต่เป็นสีดำแล้วมีเอฟเฟกต์แห่งความน่าเกรงขามรอบๆตัวยมทูตสีดำหลังจากนั้นเขาก็เดินมาหาผมแล้วลากตัวไปที่มิติแปลกประหลาดที่มีลักษณะเป็นสีดำแล้วผมก็ถูกจองจำในนั้น100 ปีหลังจากผ่านไป50 ปีมิตินั้นเริ่มอ่อนกำลังลงจากความบาปที่น้อยลงมิตินั้นซึ่งเป็นมิติสีดำได้สว่างขึ้นแล้วปรากฏเป็นภาพสีเทามีความกว้างสุดลูกหูลูกตาแล้วผมก็เห็นคนอื่นด้วยเหมือนกันแต่สภาพของคนอื่นรูปลักษณ์ไม่น่ายินดีแล้วผมก็โมโหที่มิตินี้มีแค่นี้แล้วคนอื่นมีรูปลักษณ์ไม่น่ายินดีผมจึงวิ่งหนีแล้วเวลาผ่านไป30 ปีผมก็ถึงกำแพงจนได้แล้วผมก็ใช้พลังหมัดจากทุกสิ่งทุกอย่างได้ทำการต่อยรัวๆจนทำให้กำแพงแตกออกมาเป็นเสียงแล้วมิติก็แตกออกมาแค่มิติหนึ่งส่วนมิติอื่นที่เหมือนกับมิตินั้นมีเป็นล้านมิติที่ยังไม่แตกผมได้ออกมาจากมิตินั้นแล้วและมีกิเลสอยากพัฒนาตัวเองทำลายขีดจำกัดหลังจากนั้นผมก็พลังสูงมากแล้วทำลายมิติพวกนั้นแค่สิ้นซากแล้วจากนั้นผมก็ทำลายพระเจ้าผู้สร้างมิติโดยต้องมาดวลกับพระเจ้าผู้สร้างมิตินี้ที่ชื่อว่านายแดงผมกับเขาว่าเป่ายิงฉุบกันนายแดงที่เป็นพระเจ้าได้ชนะผมโดยการเอาค้อนตีกรรไกรหลังจากนั้นผมก็ปล่อยพลังขั้นสูงสุดจากนั้นพระเจ้าที่ชื่อว่านายแดงผู้สร้างสิ่งทุกสิ่งและทุกอย่างบนมิตินี้ได้ตายลงแล้วผมก็เห็นแต่ความว่างเปล่าไม่มีสีอะไรเลยไม่รู้ว่ามีรูปร่างเป็นยังไงตอนนี้แล้วก็มีชายแปลกหน้า
มาบอกกับผมว่ามิติพวกนี้ถึงแม้จะถูกทำลายเพียงใดก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นับครั้งไม่ถ้วนแต่ผมพูดถูกที่ไม่ควรให้อารมณ์ที่เป็นภัยต่อสังคมมาครอบงำจิตใจเพราะจะทำให้สังคมเดือดร้อน